คุณเป็นคนชอบกินผักไหมถ้าผมบอกคุณว่ามีหมอชื่อดังบอกว่าการกินผักเป็นสิ่งที่เลวและอันตรายมากคนที่เกลียดการกินผักเนี่ยคงจะยิ้มถูกใจส่วนคนที่ชอบกินผักก็คงจะรู้สึกถูกกระตุ้นและมีคำต่อต้านในหัวมากมายไม่ว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหนผมจะเล่าอันตรายซ่อนเร้นของการกินผักให้ฟังรับรองได้ว่าข้อที่4เนี่ยคุณไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนการกินผักเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีถูกปะเพราะใครๆก็แนะนำให้เรากินผักแต่รู้ป่ะว่ามีคนบางกลุ่มในโลกที่ไม่เชื่อคำแนะนำเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วกูรูที่สอนว่าผักอันตรายและเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพเนี่ยมักจะมาจากแนวทางโภชนาการที่เรียกว่า carnivore diet คำว่า carnivore มาจากคำว่าสัตว์กินเนื้อพูดง่ายๆคือไม่กินผักพืชกินแต่เนื้อสัตว์เครื่องในและคนที่ออกมาสอนสูตรเหล่านี้ก็มีตั้งแต่หมอดาราและนักวิชาการการที่คนบางคนจะกินแต่เนื้อเนี่ยมันก็ไม่ควรจะไปหนักหัวใครแต่กูรูเหล่านี้ไม่ใช่แค่ตั้งคำถามว่าการกินผักเนี่ยดีไหมแต่เขาเปิดศึกไปเลยว่าผักเนี่ยเลวและอันตรายเริ่มต้นจากอันตรายข้อที่1คนที่ไม่ชอบกินผักทั่วๆไปเนี่ยมักจะบอกว่าผักมียาฆ่าแมลงซึ่งมันก็มีจริงๆเพราะยาฆ่าแมลงเนี่ยมันช่วยเพิ่มผลผลิตและช่วยเพิ่มคุณภาพของผักและพืชได้แต่ปัญหาคือยาฆ่าแมลงเนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพคนได้ถ้าเราได้รับปริมาณมากเกินไปย้ำว่ามากเกินไปนะครับซึ่งคนทั่วๆไปไม่ได้กินผักเยอะจนถึงขั้นเป็นอันตรายอยู่แล้วและแนวทางจากหลายๆแหล่งก็บอกว่าถ้าเกิดว่าล้างผักให้ดีหรือว่าเลือกซื้อผักปลอดสารหรือผักออร์แกนิกเนี่ยก็โอเคแต่กูรูกินเนื้อบางคนก็จะบอกว่าผักออร์แกนิกเนี่ยเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดเป็นกลอุบายที่ทำให้เราต้องเสียเงินเพิ่มทั้งที่จริงแล้วผักออร์แกนิกก็มีสารพิษพอๆกันทำไมไม่เลิกกินผักไปซะให้จบๆและถ้าคุณคิดว่าการล้างผักให้สะอาดหรือว่าเลือกผักปลอดสารไม่ได้แปลว่าคุณจะรอดนะครับเพราะกูรูกินเนื้อเหล่านี้บอกว่าในผักเนี่ยมีไฟโตอะแล็กซินซึ่งเป็นสารเคมีที่พืชผลิตขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเองนั่นหมายความว่าผักไม่อยากให้เรากินดังนั้นเราไม่ควรไปกินมันเพราะสารเหล่านี้มันมีอันตรายต่อร่างกายดร.พอล ซาลาดิโนเป็นหมอที่เป็นกูรูกินเนื้อมีฉายาว่า Carnivore Doctor กลายเป็นคนดังจากการที่ไปออกรายการของโจ โรแกนและเคลมว่าผักมีพิษซึ่งคนก็เชื่อเยอะมากนอกจากผักจะมีพิษแล้วเนี่ยกูรูกินเนื้อยังบอกว่าผักเนี่ยย่อยยากและมีแอนตี้นิวเทรนต์ซึ่งเป็นสารเคมีที่ไปหยุดยั้งการดูดซึมของวิตามินและแร่ธาตุทำให้ถึงกินผักเข้าไปก็ไร้ประโยชน์เพราะร่างกายเอาไปใช้ไม่ได้ยิ่งไปกว่านั้นอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้เพราะมันไปขัดขวางการดูดซึมของสารอาหารอื่นๆแอนตี้นิวเทรนต์สามารถพบได้ในพืชหลายชนิดพูดง่ายๆว่านอกจากเลิกกินผักเนี่ยควรเลิกกินพืชชนิดอื่นๆด้วยเช่นกาแฟชาถั่วหรือว่าข้าวมาถึงจุดนี้คนที่ชอบกินผักอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่และผมเชื่อว่าคุณมีข้อโต้แย้งในหัวมากมายและอาจจะกำลังสงสัยว่าควรจะเชื่อใครดีดูต่อให้จบนะผมจะโต้และดีเฟนด์ผักแทนคุณให้แต่อยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณรู้สึกอยู่เนี่ยมันเรียกว่า cognitive dissonance เวลาคนเราเจออะไรที่มันขัดแย้งกับสิ่งที่เราเชื่อมักจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจแบบแปลกๆความสับสนจากข้อมูลที่ขัดแย้งนี่แหละคือสิ่งที่เป็นอันตรายมากๆถ้าเราไม่มีภูมิคุ้มกันเคลมทั้งหมดที่กูรูกินเนื้อพูดมาเนี่ยมันก็อิงอยู่บนพื้นฐานของความจริงส่วนใหญ่นะแต่การที่อะไรบางอย่างมีอยู่จริงมันไม่ได้แปลว่ามันจะอันตรายเสมอไปเพราะก็ต้องดูบริบทและปัจจัยต่างๆด้วยยกตัวอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าโลกมีแรงโน้มถ่วงอันนี้เป็นเรื่องจริงแต่ความจริงเนี่ยมันจะอันตรายก็ต่อเมื่อเรากระโดดจากที่สูงๆไม่ได้แปลว่าแรงโน้มถ่วงเป็นอันตรายเสมอไปแต่กูรูเหล่านี้มักจะใช้ทริคจิตวิทยาในการบิดหรือว่าเลือกเล่าความจริงในการทำให้เราสับสนเทคนิคที่นิยมเนี่ยเรียกว่า argument from authority มันคือการอ้างตำแหน่งที่ดูน่าเชื่อถือเช่นอ้างความเป็นหมอหรือคนมีชื่อเสียงซึ่งมักจะมาคู่กับการใช้การเชื่อมโยงหลักฐานที่ไม่ได้รับการยอมรับทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าเทคนิค cherry picking คือการเลือกหยิบงานวิจัยหรือเหตุการณ์ที่สนับสนุนสิ่งที่ตัวเองเชื่อเช่นถ้ามีข่าวคนกินผักแล้วตายก็จะเห็นกูรูเหล่านี้นำมาขยี้แต่เวลามีงานวิจัยบอกว่าคนกินผักและอายุยืนก็อาจจะเงียบลองไปวิจารณ์กูรูที่พูดถึงสูตรสุดโต่งเหล่านี้ดูก็มักจะเจอกับกลุ่มสาวกที่บอกว่าถ้ากูทำแล้วได้ผลเนี่ยก็แปลว่าได้ผลสิถ้ามึงไม่เคยลองเนี่ยอย่ามาเสือกการถกเถียงแบบเนี้ยเขาเรียกว่า anecdotal evidence มันคือการอ้างอิงประสบการณ์ส่วนตัวซึ่งนี่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์การที่เราเห็นคนกินผักแล้วเป็นมะเร็งตายหรือเราเห็นคนกินแต่เนื้อแล้วหายป่วยบางโรคมันไม่ได้แปลว่าผลที่เกิดมาจากสิ่งที่เราทำเพราะมันมีปัจจัยต่างๆมากมายที่เราไม่สามารถรู้ได้การเชื่อมโยงไม่สามารถใช้ระบุต้นเหตุได้การที่มีคนเป็นล้านทำสูตรบางสูตรแล้วได้ผลเนี่ยมันไม่ควรจะหนักหัวเราแต่ถ้าเมื่อไหร่เกิดการโจมตีอาหารบางชนิดผมรับไม่ได้เรามาดีเฟนด์การกินผักกันเริ่มจากข้อแรกคือผักสกปรกและมียาฆ่าแมลงซึ่งมันก็มีอยู่จริงแต่อย่าลืมว่าเราสามารถล้างผักได้และยาฆ่าแมลงมันก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นถ้าเราไม่ได้กินเยอะเกินไปและกินผักผลไม้ให้หลากหลายข้อที่2คือไฟโตอะแล็กซินหรือว่าสารพิษในผักซึ่งมันก็มีอยู่จริงแต่มันยังไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชี้ชัดได้ว่าส่งผลเสียต่อมนุษย์จนถึงขั้นว่าเราควรเลิกกินผักและอีกข้อหนึ่งคือในเนื้อสัตว์เนี่ยมันก็มีสารพิษเช่นกันพ
พูดง่ายๆว่าถ้าจะกลัวไปทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องแดกอะไรแล้วข้อที่ 3 คือ anti nutrients ซึ่งก็มีอยู่จริงเช่นกันแต่มันไม่ได้ถึงขั้นที่จะบล็อกทุกอย่างหรือว่าบล็อกทุกการดูดซึมของอาหารได้ 100%ปกติแล้วการปรุงพืชผักให้สุกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดเนี่ยสามารถทำลาย anti nutrients และสามารถช่วยให้ร่างกายเราดูดสารอาหารได้ดีขึ้นและสิ่งที่จะ defend คนกินผักได้ดีที่สุดคือหลักฐานงานวิจัยใหม่ๆเราจะพบว่ากลุ่มคนที่กินผักและอาหารที่หลากหลายมักจะอายุยืนกว่าคนที่กินแต่เนื้ออย่างเดียวสรุปง่ายๆเราควรกินอาหารให้หลากหลายกินทั้งเนื้อและกินผักด้วยเพราะเราไม่สามารถเลี่ยงสารพิษได้ 100% และไม่มีใครการันตีได้ว่าทำสูตรไหนจะปลอดภัยที่สุดการกินที่หลากหลายไม่ซ้ำกันเนี่ยมันลดโอกาสการได้รับสารพิษตัวเดิมๆจนเกิดผลเสียได้การเสพคอนเทนต์ก็ไม่ต่างกันควรเสพให้หลากหลายและอย่าเชื่อใครง่ายๆผมหวังว่าคุณจะดูถึงจุดนี้และได้รับความรู้และความบันเทิงเจอกันในคอมเมนต์นะครับ